เจอสุนัขกลางทะเลแล้วป้าไปอยู่บ้านคุณนายตัวเดียวเกี่ยวอันใดไม่ปือไปรถบ้านลูกไปมาบ้านไปหาข้าวกินไปกินข้าวหมดเนื้อแล้วพี่ นี่ฮะมาได้ยังไง โอ้ลูก จุดนี้เนี่ยห่างจากชายฝั่ง 3 กิโลเมตรนะ โอ้โห อ้าว หมาลอยมากับน้ำมาติดไซนั่งแบบนี้ครับ ค่ะ ชาวประมงก็ไปแจ้งกู้ภัย สุดท้ายไปเจอครับ เป็นหมาเพศเมียนั่งอยู่สภาพหิวโซ สุดท้ายกู้ภัยก็ช่วยมาได้ ถ้าไม่มีไซนี่จะยังไงเนี่ยไปเรื่อยๆ ลอยไปเรื่อยๆอ่ะ ค่ะ แล้วช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าตรงทะเลสาบสงขลาฝนตกหนักเลยนะ โอ้ รอดมาได้ 2 อา นึกว่า ทิตย์ น้องนี่น่าจะลอยมากับน้ำนะ อ่า เดชะบุญมาติดตรงนี้